ผมอยากจะแชร์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากการสร้างธุรกิจมาต่างๆนานาเนี่ยครับเราได้เรียนรู้อะไรบ้างคนนะครับจะชอบคิดว่าเราสร้างธุรกิจเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์แต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์มันไม่ได้สำคัญเท่าธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย build the business นะครับ not products ถ้าเราอยากจะสร้างธุรกิจนะครับคือแล้วธุรกิจมันคือการแก้ไขปัญหานะ problem solving นะครับมันต้องมี real problem ให้เราแก้ไขนะครับไม่ใช่ imagination problem นะครับอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับผมแล้วก็ build product service ที่คนต้องการอันนี้แน่นอนนะครับคนต้องการถัดมานะครับข้อที่2ครับคือคนชอบคิดถึงเรื่องของความแตกต่าง differentiation ถูกไหมครับเฮ้ยทำยังไงให้ต่างครับแต่ความแตกต่างเนี่ยมันก็สำคัญแต่มันไม่ได้สำคัญเท่ากับ customer need นะครับคือความต้องการของลูกค้าเนี่ยสำคัญกว่าแล้วก็หลายคนชอบทำงานแล้วก็คิดนะครับแต่ไม่ยอมออกไปเจอลูกค้าไม่ยอมออกไปเจอความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย get out of the building ซะนะครับออกไปเจอนะครับลูกค้านะครับมันโชคดีนะครับที่แบบผมทำเซลล์ด้วยนะครับผมก็เลยได้ไปเจอลูกค้าเยอะมากแล้วก็ได้ฟีดแบ็กมานะครับว่าเราทำงานดีไม่ดียังไงส่วนใหญ่จะไม่ดีนะครับช่วงแรกๆ บอกเลยนะครับมันไม่มีความดีแน่ๆครับเราตั้งแรกๆเราก็มีเมื่อก่อนนะครับผมรับโทรศัพท์โดนด่าทุกวันนะครับโหแบบหูชาคือเราเป็นหัวหน้าทีมเซลล์ใช่ไหมเวลาลูกค้ามีปัญหาครับเขาจะโทรมาฟ้องเราครับว่าไอ้นี่ทำงานไม่ดีเลยนะดูแลฉันไม่ดีทำงานผิดพลาดทำเลทนู่นนี่นั่นครับเราก็จะหูชามากครับทุกวันจะต้องแบบมีลูกค้าโทรศัพท์มาด่านะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราปรับวิธีการทำงานอะไรใหม่ก็ลื่นขึ้นถามว่าถ้าเราไม่เคยออกไปเจอลูกค้าไม่เคยอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าลูกค้าต้องการอะไรครับเราเคยพาลูกค้าไปเลี้ยงข้าวหรือเปล่าเราเคยแบบคุยกับเขาส่วนตัวหรือเปล่าว่าปัญหาจริงๆของเขาคืออะไรโดยที่เราไม่จินตนาการคิดไปเองว่าเขาต้องการอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเราต้องไปทัชนะครับที่เพนพอยต์จริงๆนะครับ networking เป็น must นะครับไม่ใช่ว่าเราจะสามารถนั่งอยู่หน้าคอมแล้วทำงานได้อย่างที่เราคิดการออกไปทำ network มันคือการสร้างพันธมิตรสร้างเพื่อนอีกหน่อยก็คือจะช่วยเหลือกันเดี๋ยวนี้ก็ช่วยเหลือกันเยอะนะครับสปีกเกอร์ต่างๆที่เราชวนมาอีเวนต์ถ้าเราไม่เคยสร้าง network กับเขาไม่เคยเจอเขาครับเขาคงไม่มาอีเวนต์เราแน่ๆครับพูดให้เราฟรีหรือเสียเงินก็แล้วแต่นะครับเขาคงไม่มากับเรานะฮะก็หลายอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็ always think and do lean นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเวลาเราคิดอะไรครับโดยเฉพาะถ้าเราเขียนแผนธุรกิจครับเราจะชอบคิดให้มันไกลถูกไหมฮะแล้วเวลาเราทำนะครับเราจะมองไปถึงจุดปลายทางของเราครับโดยที่เราครับลืมมองมันไปนะครับว่าอะไรคือ MVP ของเราครับ most valuable product ของเราคืออะไรครับ most valuable product ของเราครับก็คือมันควรจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันสามารถสร้างคุณค่าหรือแบบสามารถหารายได้ให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องทำสิ่งอื่นแล้วทำแค่อันนี้อันเดียวเราต้องได้ MVP product ตรงนั้นมาเราต้องสามารถหารายได้ได้แล้วเราต้องไปจุดนั้นนะครับให้เราเกาะให้ได้ก่อนแล้วเรามีโอกาสในการมองไปหาจุดอื่นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะคิดแต่ว่าเฮ้ยเราจะไป the end point เราจะไปที่แบบผลลัพธ์ของมันธงแดงอยู่ตรงโน้นน่ะเราจะวิ่งไปให้ถึงนะครับเบิร์นเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเบิร์นคนไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบ disaster มากในการทำธุรกิจล่าสุดแล้วหลายคนเนี่ยเจอ pitfall เนี้ยซ้ำๆนะครับหลายคนเนี่ยตกหลุมพรางนี้แม้กระทั่งคนที่ success แล้วหลายคนนะครับจะเห็นว่าเขาไปลงทุนทำธุรกิจใหม่ใช่ไหมสมมติว่า success แล้วไปลงทุนทำธุรกิจใหม่สร้างโรงงานสร้างอะไรมาเต็มเลยครับเขาไม่ได้ทำธุรกิจแบบเดิมที่เขาเคยทำมาสมัยก่อนแบบเล็กๆค่อยๆเริ่มแต่เขาแบบเอาเงินเข้าไปโปะเอาคนเข้ามา10คน20คนตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยครับหลายคนก็เจ๊งไปเลยนะครับก็มีเพราะว่าเขาลืมไปแล้วนะครับว่าเขาโตขึ้นมาได้ยังไงเขามองแค่ว่าเขามีเงินแล้วเขาจะทำให้เร็วที่สุดนะครับโดยที่เขาลืมมองหา MVP product เขาลืมความ lean ของตัวเองไปครับจุดนี้คือจุดที่สำคัญมากที่ผมได้เรียนรู้นะครับแล้วผมเสียเงินไปตรงนี้หลายล้านมากนะครับในการเรียนรู้คำว่า think and do lean ซึ่งคราวหน้ามันก็เป็นบทเรียนที่เราจะต้อง think and do lean นะครับ always นะครับผมไม่ใช่แค่ว่าเรามีตังค์แล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เร็วกว่าก็คือเป็นวินเนอร์นะครับหลายอย่างนะครับถามว่าเราก็ทำเหมือนเขาเราทำได้ดีกว่าเขาอีกทำไมเราถึงไม่สักเซสคือผมจะบอกว่าที่1กับที่2เนี่ยครับมันต่างกันเยอะมากครับบางทีนะครับมันต่างกันแบบทิ้งฝุ่นมากเลยฮะเราไม่มีทางสู้ที่1ได้นะครับต่อให้เราทำดีแค่ไหนฮะเคยเจอไหมครับแบบนี้มันมีนะครับผมเยอะด้วยนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจนะครับเพราะว่าเขาเร็วกว่าเราครับแค่นั้นเลย บางทีเขาทำห่วยกว่าเราแต่เขาเร็วกว่าเขาก็ชนะนะครับแล้วก็คือการเลสซิ่งฟันนะครับไม่ว่าจะเป็นยืมเพื่อนยืมพ่อแม่อะไรต่างๆนะครับนักลงทุนมันก็ดีนะครับแต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอย่างเดียวอย่างที่ผมเคยเล่าครับว่าผมก็คืนเงินเขาไปนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรได้นะครับเขาเป็นนักธุรกิจน้ำมันนะครับผมทำธุรกิจซอฟต์แวร์แล้วก็ออนไลน์ครับเขามีแค่เงินเขาไม่สามารถช่วยแนะนำอะไรผมได้ครับหรือว่าไม่สามารถช่วยทางด้านลูกค้าได้ครับเราก็คุยกับเขาดีๆแล้วก็จากกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันไม่ใช่คำตอบ
เราต้องดูดีลดีๆครับสมมุติว่ามีคนเอาเงินมาให้เราชนะใช่ไหมฮะนักลงทุนสนใจลงทุนแต่เป็นนักลงทุนคนนั้นเขาคือใครครับเขามีเน็ตเวิร์กไหมเขามีความรู้หรือเปล่าเขาเคยทำธุรกิจแนวนี้หรือเปล่าอาจจะยังไม่เคยแต่ควรจะเป็น strategic partner ครับสามารถต่อยอดซึ่งกันและกันได้อันนั้นอาจจะดีที่สุดไม่ใช่แค่ว่าแบบดีลดีที่สุดเงินดีที่สุดแล้วก็ความรู้นะครับมันมีอยู่ทั่วไปหาได้ตามอินเทอร์เน็ตแต่ว่าเมนทอร์ครับคือไม่ได้หาได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะครับเราต้องออกไปเจอคนเรียนรู้แล้วก็ขอเขามาเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะได้อะไรหลายอย่างจากเขาครับโดยที่เราหาไม่ได้ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็สร้าง competitive advantage พอเรามี competitive advantage นะครับเราก็ต้องเริ่ม build barrier to entry นะครับก็คือเริ่มสร้าง barrier ที่จะให้คนอื่นไม่เข้ามาแข่งกับเรานะครับผมแล้วก็เรื่องของบัญชีสำคัญมากนะครับคือต่อให้เราจะเก่งแค่ไหนครับแต่ว่าถ้าเราบริหารบัญชีไม่ดีครับเลขติดลบเรื่อยๆครับมันก็เป็นอะไรที่แบบลากเรากลับหลังนะครับสุดท้ายเรื่องของลงทุนหรืออะไรสุดท้ายมันก็จะกลับมาเรื่องบัญชีนะครับแล้วก็หาพาร์ทเนอร์ที่ใช่กับเราครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญหลายคนเนี่ยแข่งหรือว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายไม่ได้ทำธุรกิจหลายคนตั้งใจทำธุรกิจแล้วก็ล้มเลิกไปเพราะพาร์ทเนอร์เยอะมากเลยนะครับเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมฮะทำโปรเจกต์กับเพื่อนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นคลาสสิกพรอเบิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนที่ทำงานกับเราไม่ควรจะแค่แบบเก่งอย่างเดียวครับแต่ควรจะเป็นคนที่เข้ากับเราได้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องชอบกินชอบเที่ยวอะไรเหมือนเรานะแต่หมายถึงว่าสามารถปรับจูนทัศนคติคุยกันได้รู้เรื่องครับเราอาจจะเป็นเหมือนขาวกับดำซึ่งกันและกันครับแต่ว่ามันคือหยินหยางกันได้รวมกันแล้วเป็นวงกลมอย่างเงี้ยโอเคครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นขาวกับขาวหรือดำกับดำถ้าต่างกันจะดีกว่าครับแนะนำเพราะว่าเขาจะให้มุมมองใหม่ๆที่เราไม่มีหรือเราขาดไปสมมุติว่าเราเป็นคนช้าคิดและรอบคอบเราก็ควรจะหาคนที่เร็วมาเป็นพาร์ทเนอร์เราครับมันถึงจะดีครับ ถ้าช้ากับช้าเจอกันก็คงจะทำอะไรไม่ทันกินพอดีนะครับหรือเร็วกับเร็วเจอกันก็อาจจะแบบโอ้โหทำอะไรเละเทะพังพินาศไปหมดเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นแบบคนที่ตรงข้ามกับเราแต่สามารถจูนด้วยกันได้และมีเป้าหมายร่วมกันนั่นคือพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดครับการหาพาร์ทเนอร์เนี่ยยากที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในช่วงแรกของการทำธุรกิจถ้าได้พาร์ทเนอร์ไม่ดีมาทัศนคติแย่ๆมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะพังเอาง่ายมากเลยครับสมัยก่อนก็คือแบบเคยมีเหมือนกันนะครับแบบทำธุรกิจเพื่อแล้วทะเลาะกันตัดขาดกันไปเลยครับก็มีนะครับก็เลยบอกว่า fit to you นะครับ fit to position ถ้าเขาไม่เก่งตอนนี้ไม่เป็นไรแต่เขาต้อง willing ที่จะเรียนรู้แล้วก็ต้องเรียนรู้ได้เร็วด้วยเพราะตอนแรกก็คงหาคนเก่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมความฝันของเรานะครับอันนี้ก็หมดแล้ว